la la so so fa fa mi fa mi la la อันนี้เอื้อมนิดนึงเรามาเริ่มเพลงฤดูที่แตกต่างกันนะคะขอแบ่งเพลงนี้ออกเป็น8ท่อนด้วยกันเพื่อความง่ายแต่เรื่องของเรื่องก็คือท่อนที่1ท่อนที่5แล้วก็ท่อนที่8เล่นเหมือนกันสบายใจไหมคะก็คือ8ท่อนลบไป2ที่มันซ้ำก็คือเรียนจริงก็คือแค่6นะคะนอกนั้นก็เล่นเหมือนกันจะได้ให้ง่ายที่สุดเป็นฤดูที่แตกต่างเวอร์ชั่นที่ง่ายก็คือมือขวาเล่นโซโล่มือซ้ายเล่นเบสคอร์ดตัวเดียวง่ายฟังก็เป็นเสียงประสานก็เพราะแล้วนะคะแบบง่ายๆถ้าเป็นแบบไฮโซอย่างง่ายก็คือจะเล่นเป็นแบบฟรุ้งฟริ้งนิดหน่อยแบบนี้แต่ว่าก็ไปตามเบสที่ตอนแรกเราเล่นไว้นะคะส่วนอีกแบบหนึ่งคือ accompaniment นะคะก็คือจะเล่นเป็นเสียงประสานการร้องซึ่งเรียบง่ายที่สุดแล้วก็ส่วนตัวคิดว่าแบบนี้ก็เพราะอะค่ะนะคะแบบโซโล่อย่างง่ายสำหรับฤดูที่แตกต่างนะคะ8ท่อนท่อนที่1ก็คือไอ้ช่วงนี้ค่ะอดทนเวลาที่ฝนพรำเราทำให้ปรับให้เป็นคีย์ C จะได้เล่นง่ายนะคะโน้ตมีอะไรบ้างนะคะจำโน้ตมือขวาให้ได้นะคะก็แนะนำว่าให้ร้องฝึกร้องโน้ตออกมาก็ได้เพราะว่าทำนองเนี่ยเราทุกคนน่าจะคุ้นอยู่แล้วนะคะซอลลาโดโดลาลาซอลซอลลาลาซอลซอลฟาฟามีฟามีลาลาซอลลาโดโดลาลาซอลมีจะแจ้งแบบนี้นะคะเนื่องจากเพลงนี้เป็นเพลงป๊อปไม่ใช่เพลงคลาสสิกดังนั้นถ้าสมมุติว่าแต่ละคนร้องเพลงนี้แล้วอาจจะมีรายละเอียดของโน้ตบางส่วนที่ไม่ได้เป็นแบบนี้เป๊ะอยากจะเล่นแบบที่ตัวเองร้องก็ไม่ผิดอะไรนะคะเขาเรียกว่ายืดหยุ่นได้นะคะยืดหยุ่นได้แต่ว่าโดยโครงก็ประมาณแบบนี้เนาะทีนี้นิ้วเป็นยังไงบ้างนะคะนิ้วก็คือจะยืดนิดนึงซอลลาโดโดลาอาจจะลานิ้วนี้เป็นนิ้ว1จะได้ขึ้นไปออกเทปพอดีออกเทปก็คือตัวที่8คือเสียงเดียวกันเป็นลาสูงนะคะลาซอลแล้วเอื้อมมาตัวแรกอีกแล้วนะคะซอลลาอันนี้คู่9นะคะซอลลาลาซอลซอลฟาฟามีฟามีลาลาอันนี้เอื้อมนิดนึงนิ้ว2แล้วมานิ้ว1ที่ลานะคะเหมือนเดิมซอลลาโดโดลาลาซอลมีลาลาซอลซอลฟาฟามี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 ฟาเรซอมีอาแขนนิดหนึ่งซอมีหนึ่งสามซอมีฟามีโดเรมีเรเรมีเรโดนะจริงๆเวลาเล่นโน้ตซ้ำบางคนก็ชอบเล่นแบบให้เสียงต่อกันโน้ตตัวเดียวกันแต่ว่าสลับนิ้วกันแบบนี้ก็แล้วแต่จะถนัดนะคะนี่คือจบแล้วค่ะท่อนหนึ่งดีไหมคะมือซ้ายนะคะไม่ยากเลยเอาแบบอย่างง่ายก่อนนะคะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าคีย์อะไรมีตัวคีย์ C ก็คือโดเล่นโดกลางไอ้โดต่ำค่ะโดต่อไปคือมีต่อไปคือฟาต่อไปคือซอลนับอย่างละ4จังหวะแล้วกลับไปเหมือนเดิมโดมี4จังหวะฟา4จังหวะซอล4จังหวะกลับมาที่โดเหมือนเดิม2 3 4จบแล้วค่ะมือซ้ายท่อนที่1ง่ายนะคะรวมกัน2มือดีกว่าเล่นยังไงนะคะด้วยก็เลยเสียงก็จะก้องกังวานนิดนึง
แต่ตอนแรกที่ซ้อมยังไม่ต้องเหยียบก็ได้นะคะการเล่นโซโล่ให้พร้อมสำหรับเพลงป๊อปก็คือให้มือขวาเนี่ยมันซิงออกมาก็คือร้องออกมาก็คือให้มือขวาเนี่ยมันเด่นชัดนะคะมือซ้ายก็คลอประกอบไปท่อนที่1โอเคไหมคะมาที่ท่อนที่2บ้างนะคะท่อนที่2เป็นโซโล่ดนตรีไม่ได้มีเนื้อร้องแต่ว่าเป็นช่วงโซโล่ที่มีชื่อเสียงนะทุกคนก็คงจะคุ้นกับตรงนี้นะคะเอามือขวาก่อนนะคะโดมิเรซอนโดนิ้ว5ไปที่ลาลาซอนนิ้ว5ไปที่เลเลโดลาเลซอนโดมิเรซอนโดนะลาซอนมีฟาซอนจบท่อนที่2ค่ะคุ้นตรงนี้ไหมก็ดูนิ้วอีกทีหนึ่งนะเมื่อกี้มันค้างอยู่แถวนี้ไม่ได้โดท่อน2โดมิเลเอื้อมมาซอนโดแล้วย้ายนิ้ว5มาต้องย้ายนิ้ว5เพราะมันลงมาเยอะนะคะลาซอนมิเลย้ายนิ้ว5ไปที่เลจะย้ายมาที่เลนี้ก็ได้หรือเป็น3นี่ตรงนี้ก็ได้4ก็ได้นะคะ4ก็ได้5ก็ได้ถ้า4เป็นไงเลโดลาเลแล้วจะเผื่อซอนหรือจะ5เลยเลโดลาเลแล้วก็เอื้อมมาที่ซ้อนได้หมดนะคะโดมิเลซอนโดนิ้ว5นี่ล่ะลาซอนมีฟาซอนอันนี้นิ้วมือขวานะคะมือซ้ายเล่นอะไรบ้างมือซ้ายนะคะอย่างละเดี๋ยวจังหวะมันจะกระชั้นชิดนิดนึงมันจะไม่ได้โน้ตตัวหนึ่ง4จังหวะแล้วบางตัว2จังหวะบางตัว4จังหวะนะคะ2คอร์ดแรกคือโดกับมีนี่อย่างละ2จังหวะพอไปเป็นที่ลานี่จะ4จังหวะเป็นงี้นะดูก่อนแล้วนะคะโด2มี2เอื้อมมาลา2 3 4เลเล2 3 4ซ้อน2รอบซ้อน2ซ้อน2เหมือนเดิมโด2มี2ลา4จังหวะ2 3 4เลมีฟาซอนอย่างละ2จังหวะนะคะอันนี้คือมือซ้ายจบแล้วนะท่อน2มือซ้ายเป็นตามนี้เล่นรวมกัน2มือนะคะสำหรับท่อนที่22มือมีความท้าทายเบาๆคือโน้ตมันจะเหลื่อมกันคือมันไม่ลงพร้อมกันนะคะมันจะมีเหลื่อมๆเหลื่อมๆนิดนึงนะคะก็ลองเล่นเป็นสไตล์ที่เราอยากจะฟังมันไม่ซีเรียสว่าต้องแบบนี้เป๊ะนะใครจะเล่นให้มันลงหรือมันจะเยื้องจังหวะกันยังไงก็ลองดูก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะถนัดแบบไหนก็ลองเล่นแบบนี้นะคะดูอีกทีนึงนะคะซ้อมแล้วเป็นยังไงบ้างมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ